นี่บ่อยๆหรือถ้าถูกความเย็นแล้วไอเนี่ยก็ควรจะลองยานี้ดูเนาะก็หมายถึงว่าตัวเองเนี่ยเคยใช้เมื่อก่อนเนี่ยถูกความเย็นแล้วก็หมายความว่าถูกความเย็นแล้วไอจนฉี่แตกก็แล้วกันพูดง่ายๆอ๋อคือถ้าโดนความเย็นใช่ไหมคะถ้าถูกความเย็นแล้วก็แบบว่าไอเลยมีอาการแต่ว่าโดนความเย็นนี้เดี๋ยวดึกๆหรือว่าพรุ่งนี้เช้าก็มีอาการไอทันทีเลยแต่ว่าไอจนฉี่แตกเลยนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ากินยาที่หมอแก้มหอมแบบชุดเรือยาล้างปอดนะกินไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นถูกความเย็นมากๆก็ไม่มีอาการอะไรขึ้นมาอีกก็เลยอยากออเดอร์อีกนะอ๋อถ้าแบบนี้แสดงว่าเป็นปอดชื้นนะคะแต่ว่าดีแล้วค่ะเพราะว่ายาล้างปอดนี่มันจะช่วยเราหมดเลยพวกเชื้อโรคพวกอะไรนะความชื้นในปอดช่วยได้หมดเลยนะคะได้ทั้งปอดแล้วก็หลอดลมอะค่ะโอ้ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นอะไรบ้างเนี่ยโปรโมชั่นอีกไหมคะที่ยาล้างปอดยาล้างปอดนะคะแก้มก็มีจัดโปรโมชั่นเดี๋ยวต้องถามก็จะเป็นซื้อ2 ขวดแถมให้ฟรีอีก1 ขวดค่ะแล้วก็แถมยาล้างปอดแคปซูลบำรุงอีก1แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอาอันนี้ไปดีกว่าเอาเอนไซม์ไปดีกว่าช่วงนี้แก้มอยากให้ทุกคนช่วยกินเอนไซม์หน่อยค่ะก็จะได้ยาล้างปอด2 ขวดนะครับแล้วก็แถม1แล้วก็จะได้ยาเม็ดแคปซูลบำรุงปอดพร้อมกับเอนไซม์อีก1ใช่ทั้งหมดได้ไป5ก็มาเป็นเท่าไหร่คะ200เท่านั้นเองครับก็คือซื้อ2 ขวดแถมฟรี3 ขวดแล้วก็ครับผมเนาะครับ